พุงป่องเหมือนบวมเบียร์อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไขมันพอกตับหากมี10อาการเสี่ยงอาจนำไปสู่ตับแข็งมะเร็งตับหมอเตือนอาจสายเกินแก้คุณมีพุงเบียร์หรือไม่พุงการลมมักถูกมองว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากคนชอบดื่มเบียร์แต่ความจริงแล้วสาเหตุนั้นซับซ้อนกว่าที่คิดพุงเบียร์เป็นสัญญาณของไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไปไม่เพียงแค่กระทบรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆเช่นกลุ่มอาการเมตาบอลิกและโรคหัวใจหากปล่อยไว้อาจนำไปสู่ผลร้ายแรงเกินคาดล่าสุดหมอเฉินเว่ยหลงได้ออกมาเตือนปัญหาสุขภาพมันที่เงียบแต่ร้ายแรงในระยะเริ่มต้นนั่นคือไขมันพอกตับทำไมตับถึงกลายเป็นตับแข็งตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมีหน้าที่สำคัญหลายประการเช่นการขจัดสารพิษการเก็บสะสมสารอาหารและการรักษาสมดุลในร่างกายเมื่อสารเคมีจากภายนอกเช่นแอลกอฮอล์กระตุ้นตับจนเกิดการอักเสบหากการอักเสบเกิดซ้ำและยาวนานตับจะค่อยๆกลายเป็นพังผืดและเมื่อพังผืดลุกลามมากขึ้นจะนำไปสู่ภาวะตับแข็งและอาจพัฒนาเป็นมะเร็งตับได้นี่คือสิ่งที่เรียกว่า3ขั้นสู่มะเร็งตับตับแข็งเป็นระยะสุดท้ายของการที่เนื้อตับกลายเป็นพังผืดซึ่งมักมาพร้อมกับภาวะตับล้มเหลวทำให้ร่างกายขาดสารอาหารนอกจากนี้พังผืดยังทำให้ความดันเลือดในหลอดเลือดดำของตับสูงขึ้นเกิดภาวะน้ำในช่องท้องและหลอดเลือดขยายตัวบริเวณทางเดินอาหารส่งผลให้แขนขาผอมลงแต่หน้าท้องบวมโตและหากความดันในหลอดอาหารสูงจนเส้นเลือดแตกอาจทำให้เกิดการอาเจียนเป็นเลือดได้ตับที่แข็งแรงกว่าจะพัฒนาเป็นตับแข็งได้นั้นมักต้องผ่านกระบวนการอักเสบเรื้อรังและยาวนานโดยไขมันพอกตับถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคตับอักเสบเรื้อรังที่สำคัญคือไขมันพอกตับสามารถฟื้นฟูได้แต่หากพัฒนาไปเป็นตับแข็งแล้วโอกาสในการฟื้นตัวจะลดลงอย่างมากพุงเบียร์เป็นหนึ่งในสัญญาณของไขมันพอกตับไขมันพอกตับมักเกิดร่วมกับโรคเกี่ยวกับระบบเผาผลาญเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงและรอบเอวเกินมาตรฐานจากการวิจัยพบว่ารอบเอวที่ใหญ่ขึ้นสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นดังนั้นการวัดรอบเอวเป็นประจำหรือการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องจึงเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันและติดตามภาวะไขมันพอกตับได้อย่างมีประสิทธิภาพประเภทของไขมันพอกตับแบ่งออกเป็นไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาดเป็นเวลานานเป็นสาเหตุหลักของโรคตับอักเสบและไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์งานวิจัยพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์เฉลี่ยวันละ30 กรัมก็เพียงพอที่จะทำลายตับได้เมื่อแอลกอฮอล์ถูกเผาผลาญในร่างกายจะเกิดสารอะเซตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งรวมถึงสารอนุมูลอิสระและสารออกซิเจนชนิดที่มีความไวสูง ROS ซึ่งทำลายเซลล์ตับก่อให้เกิดการอักเสบและการตายของเซลล์นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการควบคุมไขมันในร่างกายทำให้การสลายไขมันช้าลงและกระตุ้นการสร้างไขมันใหม่เมื่อสะสมเป็นเวลานานจึงนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับประเภทของไขมันพอกตับแบ่งออกเป็นไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาดเป็นเวลานานเป็นสาเหตุหลักของโรคตับอักเสบและไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์งานวิจัยพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์เฉลี่ยวันละ30 กรัมก็เพียงพอที่จะทำลายตับได้เมื่อแอลกอฮอล์ถูกเผาผลาญในร่างกายจะเกิดสารอะเซตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งรวมถึงสารอนุมูลอิสระและสารออกซิเจนชนิดที่มีความไวสูง ROS ซึ่งทำลายเซลล์ตับก่อให้เกิดการอักเสบและการตายของเซลล์นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการควบคุมไขมันในร่างกายทำให้การสลายไขมันช้าลงและกระตุ้นการสร้างไขมันใหม่เมื่อสะสมเป็นเวลานานจึงนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับไขมันพอกตับที่ไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์หรือที่เรียกว่าภาวะไขมันพอกตับจากการเผาผลาญสาเหตุหลักเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุลและมีไขมันสูงน้ำตาลสูงโดยเฉพาะฟรุกโตสที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อันตรายของอาหารประเภทนี้รุนแรงขึ้นฟรุกโตสมีการเผาผลาญในร่างกายที่แตกต่างจากกลูโคสจะทำให้เซลล์ตับไม่สามารถรับรู้สัญญาณที่บ่งบอกว่าได้รับพลังงานเพียงพอและยังกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไขมันทำให้เกิดการสะสมไขมันและภาวะไขมันพอกตับในที่สุด10อาการที่พบได้บ่อยของตับแข็งตับมักถูกเรียกว่าอวัยวะเงียบเพราะภายในตับไม่มีเส้นประสาทแม้จะเกิดการอักเสบก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดจนกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเนื้อเยื่อรอบๆหรือเยื่อบุช่องท้องซึ่งมักจะหมายความว่าโรคได้ลุกลามไปในระดับที่รุนแรงแล้วอาการที่พบบ่อยของตับแข็งได้แก่อ่อนเพลียเบื่ออาหารรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีแรงและไม่อยากอาหารผอมลงร่างกายอ่อนแอน้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัดกล้ามเนื้ออ่อนแรงดีซ่านผิวและตาขาวมีสีเหลืองเนื่องจากบิลิรูบินสารสีเหลืองในน้ำดีสะสมในร่างกายปัสสาวะสีเข้มปัสสาวะมีสีคล้ำเหมือนสีชาเนื่องจากบิลิรูบินถูกขับออกมาทางปัสสาวะท้องมันขาบวมมีน้ำสะสมในช่องท้องทำให้ท้องบวมและอาจมีอาการบวมที่ขาและเท้าไส้เลื่อนผนังหน้าท้องอ่อนแอทำให้เกิดไส้เลื่อนได้ง่ายเลือดออกตามไรฟันเหงือกบวมแดงและมีเลือดออกง่ายผิวหนังฟกช้ำง่ายผิวหนังมีรอยฟกช้ำหรือจ้ำเลือดได้ง่ายแม้กระทั่งจากการกระแทกเบาๆเส้นเลือดฝอยแตกสไปเดอร์แอนจิโอเมอร์ฝ่ามือแดงมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆแตกกระจายคล้ายใยแมงมุมบนผิวหนังและฝ่ามือมีสีแดงผิดปกติประจำเดือนมาไม่ปกติผู้ชายมีหน้าอกโตผู้หญิงอาจมีประจำเดือนมาไม่ปกติหรือขาดประจำเดือนส่วนผู้ชายอาจมีหน้าอกโตขึ้นภาวะไกเนโคแมสเทียหากคุณมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมเนื่องจากอาการเหล่านี้อาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้เช่นกันการวินิจฉัยโรคตับแข็งในระยะเริ่มต้นจะช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
หลักการ 4 ประการในการดูแลตับเมื่อเข้าใจถึงความรุนแรงของภาวะตับไขมันพอกและตับแข็งแล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันและแม้กระทั่งย้อนกลับการพัฒนาของภาวะตับไขมันเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการทำลายการทำงานของตับที่อาจส่งผลต่อสุขภาพต่อไปนี้เป็น 4 ปัจจัยต่อไปที่สามารถเปลี่ยนแปลงและช่วยปกป้องตับนิสัยการรับประทานอาหารในการเลือกอาหารควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงมีโซเดียมและน้ำตาลสูงควรเน้นรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระเช่นผักตระกูลกะหล่ำเช่นบรอกโคลีดอกกะหล่ำผักใบเขียวส้มเช่นผักโขมและปลาอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า3เช่นแซลมอนปลาซาบะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควรสร้างนิสัยในการออกกำลังกายอย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์ในระดับความเข้มข้นปานกลางเช่นวิ่งว่ายน้ำหรือเดินเร็วซึ่งไม่เพียงช่วยเผาผลาญแคลอรี่วนเกินแต่ยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดการสะสมของไขมันในตับในเวลาเดียวกันการเพิ่มการฝึกแบบใช้แรงต้านในปริมาณที่เหมาะสมยังช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานได้อีกด้วยการดำเนินชีวิตประจำวันการมีระเบียบในการนอนหลับและการนอนหลับที่เพียงพอเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการนอนหลับไม่เพียงพอในระยะยาวจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพิ่มความอยากอาหารและกระตุ้นการสะสมของไขมันจึงแนะนำให้รักษาการนอนหลับที่มีคุณภาพ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนและลดการอดนอนซึ่งไม่เพียงช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวแต่ยังมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูตับอีกด้วยการลดการดื่มแอลกอฮอล์สุดท้ายควรลดการดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยที่สุดในงานสังคมควรเรียนรู้ที่จะปฏิเสธหรือเลือกดื่มเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแทนการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากจะทำลายเซลล์ตับโดยตรงและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคตับไขมันพอกและตับแข็งอย่างมากทั้งนี้แอลกอฮอล์และอาหารอร่อยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ยากจะตัดออกแต่เราต้องตระหนักถึงอันตรายที่มันอาจก่อให้เกิดกับร่างกายควรเลือกบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะและใส่ใจสัญญาณที่ร่างกายส่งมาการปรับปรุงทั้งด้านอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับและการลดการดื่มแอลกอฮอล์ไปพร้อมๆกันไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดตับไขมันพอกแต่ยังอาจช่วยย้อนกลับการพัฒนาของภาวะตับไขมันในระยะเริ่มต้นและกลับมามีชีวิตที่สุขภาพดีอีกครั้ง